เคยไหมครับที่บางครั้งเรามองไปรอบๆตัวแล้วเห็นผู้คนมากมายพยายามวิ่งเข้าหาความสัมพันธ์พยายามไขว่คว้าหาใครสักคนมาเติมเต็มช่องว่างในใจแต่ในขณะเดียวกันกลับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เลือกจะเดินออกมาจากความวุ่นวายนั้นพวกเขาดูเหมือนจะมีความสุขดีกับการอยู่คนเดียวจนบางครั้งคนรอบข้างอาจจะมองว่าเขาแปลกประหลาดหรือแม้กระทั่งเป็นคนเย็นชาใช่เลยค่ะพี่นนท์ฟ้าว่าหลายคนที่กำลังฟังเราอยู่อาจจะเคยถูกตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่อยากมีใครล่ะหรืออยู่คนเดียวไม่เหงาหรอซึ่งคำถามเหล่านี้บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเรามีอะไรผิดปกติทั้งที่จริงๆแล้วในใจเราอาจจะแค่รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันสงบและปลอดภัยที่สุดแล้วจริงครับน้องฟ้าความจริงที่น่าสนใจมากในทางจิตวิทยาก็คือพฤติกรรมที่ดูเหมือนการปลีกตัวหรือการไม่อยากมีใครเนี่ยมันไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับแต่มันคือจิตวิทยาลับที่สะท้อนถึงจุดแข็งบางอย่างที่ทรงพลังมากวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าภายใต้ความนิ่งสงบของการอยู่คนเดียวมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างน่าสนใจมากค่ะพี่นนท์ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าว่าทำในการเลือกที่จะไม่มีใครถึงถูกมองเป็นจุดแข็งในเชิงจิตวิทยาได้ข้อแรกเลยนะครับน้องฟ้าทางจิตวิทยาพบว่าคนกลุ่มนี้มักจะมีสิ่งที่เรียกว่า emotional sovereignty หรืออำนาจอธิปไตยทางอารมณ์ครับหมายความว่าพวกเขามีความสามารถในการจัดการอารมณ์ของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นลองสังเกตดูนะครับในชีวิตประจำวันเรามักจะเห็นคนที่พอโกรธก็ต้องหาคนระบายพอเศร้าก็ต้องหาคนปลอบแต่สำหรับคนที่เลือกจะอยู่คนเดียวพวกเขาเรียนรู้ที่จะเป็นทั้งผู้เจ็บปวดและผู้เยียวยาในเวลาเดียวกันครับอ๋อเหมือนกับการที่เราสามารถเป็นเซฟโซนให้กับตัวเองได้จริงๆใช่ไหมคะไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตว่าเราควรจะรู้สึกยังไงหรือต้องรอให้ใครมาทำดีด้วยถึงจะมีความสุขได้ถูกต้องครับน้องฟ้ามันคืออิสรภาพที่แท้จริงงานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าคนที่มีความสุขกับการอยู่คนเดียวนั้นมีระดับการตระหนักรู้ในตนเองสูงมากเพราะเขาใช้เวลาที่มีอยู่ไปกับการสำรวจโลกภายในแทนที่จะเสียเวลาไปกับการพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับโลกภายนอกที่แสนจะเหนื่อยล้าครับฟังดูแล้วมันคือการรักตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะแล้วในข้อต่อมาล่ะคะพี่นนท์มีงานวิจัยไหนที่บอกเราอีกไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกทางนี้ข้อที่ 2 คือเรื่องของ the quality filter หรือตัวกรองคุณภาพครับจิตวิทยาบุคลิกภาพระบุว่าคนที่รักสันโดษมักจะมีมาตรฐานในการคัดกรองความสัมพันธ์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยไม่ใช่ว่าพวกเขาเย่อหยิ่งนะครับแต่เป็นเพราะพวกเขาเห็นค่าของความสงบในใจมากกว่าความสัมพันธ์ที่ไร้สาระครับลองจินตนาการดูนะครับเหมือนกับการที่เรามีสวนที่สวยและสงบมากเราคงไม่ยอมปล่อยให้ใครก็ได้เข้ามาวิ่งเล่นแล้วทำสวนเราพังใช่ไหมครับเข้าใจเลยค่ะพี่นนท์เหมือนกับว่าถ้าเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราแย่ลงหรือเข้ามาแล้วทำให้ความสงบของเราหายไปเราก็เลือกที่จะปิดประตูไว้ก่อนดีกว่าฟ้าว่ามุมมองนี้มันช่วยให้คนดูเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะว่าการที่เราเลือกเยอะหรือไม่อยากมีใครไม่ใช่เพราะเราไม่มีใครเอาแต่เพราะเราเลือกที่จะรักษาคุณภาพชีวิตของเราไว้ต่างหากใช่เลยครับน้องฟ้าและนั่นนำไปสู่ข้อที่ 3 คือความสามารถในการ deep processing หรือการประมวลผลเชิงลึกครับคนที่ชอบอยู่กับตัวเองมักจะมีสมองที่ทำงานได้ดีในสภาวะที่ไร้เสียงรบกวนจิตวิทยาพบว่านวัตกรรมหรือความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนโลกส่วนใหญ่เกิดจากคนที่กล้าจะอยู่ลำพังเพื่อตกตะกอนความคิดครับในชีวิตจริงถ้าคุณคือคนที่ชอบนั่งจิบกาแฟคนเดียวแล้วคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะครับแต่มันคือช่วงเวลาที่สมองของคุณกำลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่โดยไม่มีกำแพงของสังคมมาปิดกั้นครับจริงค่ะบางทีเวลาเราอยู่กับคนเยอะๆเราต้องคอยพะวงว่าคนนั้นจะคิดยังไงคนนี้จะรู้สึกยังไงพลังงานเราเลยหมดไปกับการใส่ใจคนอื่นจนลืมใส่ใจความคิดตัวเองพอได้ยินที่นนท์พูดแบบนี้ฟ้ารู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันคือช่วงเวลาที่เราได้รับคมความคิดของตัวเองให้เฉียบคมอยู่เสมอเลยนะคะนั่นแหละครับคือประเด็นและข้อที่ 4 ที่สำคัญมากคือ the power of non-attachment หรือการไม่ยึดติดเพื่อสร้างความมั่นคงจากภายในครับทางจิตวิทยาพฤติกรรมระบุว่าคนที่ไม่อยากมีใครมักจะลดความเสี่ยงจากการแตกสลายเพราะคนอื่นเมื่อเราไม่ได้เอาความสุขไปผูกไว้กับขาของใครเราก็จะไม่ล้มลงเวลาเขาเดินจากไปครับตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองวันไหนที่มีคนเดินเข้ามามันก็จะเป็นโบนัสแต่ถ้าเขาเดินออกไปเราก็ยังเป็นคนเดิมที่มีความสุขเท่าเดิมครับโ
โหพี่นนท์คะประโยคนี้กินใจมากเลยค่ะ เราไม่ได้เอาความสุขไปผูกไว้กับขาของใคร มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า การที่ไม่อยากมีใครหรือการที่เลือกจะเป็นโสด มันคือการสร้างเกราะป้องกันทางจิตใจที่แข็งแรงที่สุดรูปแบบหนึ่งเลย และข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้คือ the observer insight หรือมุมมองของผู้สังเกตการณ์ครับ คนที่ไม่อยากมีใครมักจะเป็นนักสังเกตการณ์ที่ดี พวกเขาจะเข้าใจความเป็นไปของโลก และนิสัยใจคอของผู้คนได้ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในเกมของความสัมพันธ์ แต่เขานั่งอยู่บนสแตนแล้วมองลงมาทำให้เขามีความเมตตา และเข้าใจโลกในมุมที่กว้างขึ้นครับ ฟังมาถึงตรงนี้ฟ้ารู้สึกว่าการเป็นคนที่ไม่อยากมีใคร หรือคนที่ถูกมองว่าโลกส่วนตัวสูง จริงๆ แล้วมันคือของขวัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ มันคือความสามารถในการอยู่อย่างมั่นคงในโลกที่แสนจะวุ่นวายนี้แหละ ใช่ครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าวันนี้คุณจะเลือกไม่มีใครเพราะความจำเป็น หรือเลือกเพราะความสมัครใจก็ตาม โปรดจงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ผิดปกติ และคุณไม่ได้ขาดหาย ความสงบที่คุณมีในตอนนี้คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณควรจะหวงแหนครับ จริงอย่างที่พี่มนต์บอกเลยค่ะ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าคุณโดดเดี่ยว แต่มันหมายความว่าคุณมีตัวเองเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดแล้ว และถ้าวันหนึ่งจะมีใครสักคนเดินเข้ามา คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่เข้ามาเพิ่มแสงสว่าง ไม่ใช่เข้ามาเพื่อพรากความสงบไปจากเรา ท้ายที่สุดนี้หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวในวันนี้ตรงใจ หรือช่วยให้คุณมองเห็นคุณค่าในความโดดเดี่ยวของตัวเองมากขึ้น อย่าลืมแบ่งปันความรู้สึกนั้นในคอมเมนต์นะครับผมกับน้องฟ้ารออ่านอยู่เสมอ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดอินไซต์ทางจิตวิทยาดีๆ และแรงบันดาลใจในการเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นในทุกๆวัน ใช่ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะเรายังมีเรื่องราวลับๆของจิตวิทยาและบุคลิกภาพอีกมากมาย ที่จะช่วยให้คุณรักตัวเองในแบบที่เป็นคุณมากขึ้นสำหรับวันนี้พี่นนท์กับฟ้าต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม